ทุกคนวันนี้ก็จะมาเก็บมันฝรั่งในป่าข้าวค่ะเก็บไปบ้างแล้วนะจ๊ะ1 ส่วนได้ไปแล้วค่ะ2 คู่ถังนะจ๊ะเดี๋ยวจะเก็บใหม่นะจ๊ะทุกคนรอชมกันนะจ๊ะจะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะมาชมกันนะคะวันช่วงนี้หน้าเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะทุกคนเจอกันใหม่นะคะไม่ค่อยว่างนะคะเม็ดข้าวค่ะเม็ดข้าว